สวัสดีกันด้วยคุณรับชมรายการทุกคนนั่งมาเซิร์ชชาแนลวันนี้ครับเรามาอยู่กับเกมวินอัพไคร์2แล้วนะครับพาร์ทนี้เป็นพาร์ทแรกนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าภาพค่อนข้างสวยนะครับสำหรับใครอยากโหลดเกมนี้ก็เข้าโหลดใน Google Play ได้เลยนะครับนี่ครับตอนแรกมันจะสอนเล่นก่อนอันนี้ผมเล่นเป็นนะครับแต่ว่าผมจะเล่นแบบเทรนนิ่งนะครับเราไม่ได้แบบจริงกันเลยอ๋อต้องป้องกันผมโอ้มันเกิดอะไรขึ้นอัดอยู่เปล่าวะเนี่ยโอเคอัดอยู่เราจะมาเป็นการเทสเตอร์กันนะครับนี่ครับด่านประตูครับก็คือเกมนี้นอกจากมันจะให้เก็บไพ่แล้วอ่ะมันยังเป็นการเหมือนกับเป็นการคอมพลีทตัวของอัศวินเองด้วยนะครับซึ่งผมว่าเกมนี้มีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันจะฝึกสายตาฝึกทางนิ้วมือว่ามันจะมีปุ่มเหมือน4 ปุ่มครับต้องกดให้ทันนะครับถ้าเป็นเกมอื่นนะส่วนมากจะมีแค่2 ปุ่มคือปุ่มกระโดดกับปุ่มสไลด์ใช่ไหมครับอย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือพวกเกมคุกกี้รันอะไรพวกนี้ครับแต่ตัวนี้ก็เหมือนคุกกี้รันเลยนะครับเพราะมันสามารถกระโดดดับเบิลจัมป์ได้อันนี้เป็นการสปินตัวเองขึ้นมานะครับยิ่งถ้าเราเก็บไอ้พวกไอ้หลอดตรงเนี้ยเนี่ยที่หลังมันอ่ะมันก็จะยิ่งวิ่งไวขึ้นนะครับนี่ครับพอมันถึงเส้นชัยปุ๊บเนี่ยก็ด้านหลังๆอ่ะมันจะเริ่มยากมากเลยทำไมนะครับมันก็จะโยงไปเรื่อยๆครับมันมีทั้งหมดน่าจะรู้สึกว่า30 กว่าด่านได้มั้งครับวันนี้ผมจะรีวิวแค่ด่าน2ก็พอสำหรับใครที่เล่นผ่านแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะตรงเนี้ยถ้าตรงเนี้ยมันต้องกดโลนะครับนิ้วทุกนิ้วเนี่ยมันต้องเก็บแบบมันก็จะเริ่มเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยต้องเป็นเกมที่แบบฝึกอะโอ้ยเกือบตายผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ